ถนนพระราม2แต่เดิมชื่อว่าถนนธนบุรีปากท่อครับเปิดใช้ครั้งแรกเมื่อปี 2514 เป็นขนาด 2 เลนวิ่งสวนตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ได้มีการขยายจนถึงปัจจุบันมีขนาด 6-14 เลนถนนสายนี้เป็นถนนที่มีการซ่อมบำรุงบ่อยมากสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดการซ่อมบำรุงและก็รถติดขนาดนี้ก็คือดินอ่อนครับเมื่อดินมันอ่อนก็ต้องมีการก่อสร้างเมื่อมีการก่อสร้างเราก็ต้องปิดการจราจรบางส่วนปัญหาก็คือคำว่าบางส่วนนะครับเราสามารถปิดถนนได้แค่บางส่วนเท่านั้นเราไม่สามารถปิดถนนทั้งเส้นได้ไม่งั้นการจราจรอัมพาตแน่นอนทำให้มีการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องและถูกขนานนามว่าเป็นถนน7ชั่วโคตรนั่นเองครับซึ่งล่าสุดก็ได้มีการอนุมัติให้สร้างมอเตอร์เวย์สาย82ซึ่งจะยกระดับบนถนนพระราม2ต่อเนื่องมาจากส่วนต่อขยายของทางด่วนเฉลิมมหานครซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วสภาพน่าจะประมาณถนนบางนาตราดครับบางนาตราดจะมีทางด่วนบุรพาวิถีอยู่ข้างบนซึ่งเมื่อเทียบข้างบนข้างล่างแล้วนะครับข้างล่างจะมีแต่รถใหญ่วิ่งแต่ส่วนมากจะเป็นรถ10ล้อแล้วก็รถหนักๆซึ่งทำให้ถนนตรงนั้นนะครับพังง่ายมากส่วนด้านบนก็ไม่มีรถใหญ่วิ่งครับเพราะว่ามันเก็บตังค์และส่วนมากจะเป็นรถเล็กวิ่งสิ่งที่ผมคิดตอนนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนให้ทางหลักของถนนพระรามที่2ที่อยู่ข้างล่างแล้วก็มอเตอร์เวย์สาย82ที่อยู่ข้างบนสลับกันครับให้ทางหลักของถนนพระราม2ขึ้นไปอยู่ข้างบนแทนแล้วก็เอามอเตอร์เวย์ที่อยู่ข้างบนลงมาข้างล่างถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้เพราะว่ารถบรรทุกส่วนใหญ่นะครับจะใช้ทางที่ไม่เก็บตังค์ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อทำแบบนี้แล้วรถบรรทุกก็จะไปวิ่งข้างบนเมื่อรถบรรทุกวิ่งข้างบนแล้วน้ำหนักของรถบรรทุกก็จะถูกถ่ายลงมาทางโครงสร้างของทางยกระดับครับทำให้ถนนด้านล่างไม่พังแน่นอนส่วนด้านล่างเราก็จะทำการแบนไม่ให้รถบรรทุกเข้าไปในทางมอเตอร์เวย์ทีนี้ปัญหาต่อมาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือทางขนานเพราะทางขนานนะครับมันจะมีรถทั้งหมด3ส่วนนั่นก็คือรถที่ไม่ต้องการใช้มอเตอร์เวย์รถบรรทุกบางส่วนแล้วก็รถในพื้นที่ครับซึ่งมันก็จะอันตรายแน่นอนสิ่งที่ผมคิดต่อเติมจากภาพนี้นะครับก็คือจะเพิ่มเลนพิเศษสำหรับการจอดรถแล้วก็ขยายไปอีก1เลนครับเป็น4เลนบนทางขนานเพราะยังไงทางหลักบนมอเตอร์เวย์ครับผมว่าเหลือแค่3เลนก็พอแล้วเพราะว่ารถที่วิ่งบนมอเตอร์เวย์นะครับจะมีแต่รถเล็กซึ่งแน่นอนว่าจะวิ่ง80-90วิ่งเร็วตลอดไม่น่าจะติดสิ่งที่ผมคิดตรงนี้นะครับอาจจะใช้ไม่ได้แต่หลักๆในคลิปนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ครับความคิดของผมนี้จะใช้ได้หรือเปล่าและนั่นคือถนนพระราม2แล้วก็ไอเดียการแก้ปัญหาถนนพังของผมครับขอบคุณที่รับชมครับ